구구.อย่างนี้เลยชั้นอย่างเงี้ยข้างหลังด้วยฟองตรงนู้นเลยลูกเลี้ยงจะเป็ดถ้วยสัมผัสคุณโบตัดเขาเป็นครีมทำอยู่ดี คุยไปด้วยไหมไปที่ไหนค่ะถ้าเราผ่านเราใส่เนี่ยเราจะได้แบบนี้หม้อละสิแล้วเราจะแบบนี้ก็นะเป็นเรื่องจริง ไม่ พอแล้ว ต้องพกใช่มาลงนะแม่เดี๋ยวค่อยไปนะเนี่ยไปทีเดียวเลย เดี๋ยวไป2 คนมีหีบนะเดี๋ยวซื้อที่หนีบทั้งอันบอกให้เบาๆ
ทานได้แต่แม่ไม่มีคนช่วย ใช่แม่มีใครช่วย แล้วหลักก็นี่แหละไอ้พวก นี่อันนี้จ้นตัดหมดบอกเลยว่าเราไม่มีนั่นกั้นพอดีเมื่อคืนนอนเก็บร้านไม่ผมรถไฟเกาหลี ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยยังมีอีกหม้อนึงไม่เปื่อย ครับ มาได้แล้วเขาจะถ่าตอนนี้ขึ้นเหมือนกัน ไอ้โมช่วยป้าหน่อยกินก๋วยเตี๋ยวไป ได้ พาติดเลยเกินลำพาน จะติดได้น้ำจะไปอยู่ตรงนั้นไง ต้องใช้แม่เลยนะวันนี้ปังปิ้งไหมคะปังปิ้งต้องทานจ้า อย่างนี้เลยฉันอย่างนี้ถวายว่า ต่อตรงนู้นเลยลูก คนนะลูกคนไม่หรอไม่ใช่หนูหรอก ต้องไปอย่างเดียว เกี่ยวกับกันไงเวลาแม่ ชื่อ นั่นแหละใช่แล้ว 300 บาท แล้ว ค่ะ มีของที่คนคนละตัว คุณปุ๋ยค่ะคุณปุ๋ย ยกแล้วค่ะ ด้วยถ้าเราขายยาพวกคุณไม่ตลอดจ้ะ สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวดังลุกลุก มันไม่สวยเลยแม่จุ่มทำได้ คุณดีคุณครีมค่ะ คุณครีมหรือคุณดีมยกมือเลยค่ะพันแต่ตรงที่ชมพูเนี่ยเล็กหนึ่งข้าวขาว2ถาดหนึ่งของคุณอาร์ตอีก2ถาดเลยลูกคุณอาร์ตแล้ว ต้องใช้ของมันแล้วเรื่อง11 ถ้วย
ผมให้แม่ใส่ด้วยกันนะ ช่วยยังไงสองถาดคุณนุชกับคุณข้าวค่ะ นั่งเลยจ้ะ ของคุณเฟิร์นกับคุณอาร์ตยกมือเลยค่ะ คุณเฟิร์นคุณอาร์ตในร้านเหลือ3ค่ะทะเลถ้วยเดียว ไม่เยอะนี่เป็นถังเลยร้าน เ
คุณฟ้าครับคุณได้ค่ะ ขอเล้งกลับบ้านถุงนึงค่ะ แล้วก็กะเพรากลับบ้านกล่องนึงในร้านทั้งหมด2 ถาดกลับบ้าน1 กล่องเล้งกลับบ้านถุงนึง